วัสดีครับนี่คือรายการ Orcas Story Season 2 เรื่องเล่าเขย่าวขวัญเรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้Orcas Story Season 2นะครับขอนำเสนอเป็น EP ที่102ลอยอังคารการพบกันนั้นมันไม่มีเวลากำหนดและการจากลาก็เช่นกันเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ผมนึกขึ้นได้หลังจากที่ได้ไปร่วมงานศพของน้องคนหนึ่งที่รู้จักกันคือว่าไปงานศพของคุณแม่ของน้องนั่นแหละครับที่เสียชีวิตไปเมื่อไม่นานนี้มันทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์นี้ขึ้นมาได้คือก่อนอื่นนะครับผมขออธิบายถึงเรื่องนี้ก่อนกันเลยนะครับว่าลอยอังคารมันคือพิธีกรรมที่ญาติมิตรของผู้วายชนเป็นการปฏิบัติเพื่อแสดงการเรียกว่าส่งดวงวิญญาณโดยเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของการส่งให้ดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วไปสู่ภพภูมิที่ดีและมีความสงบร่มเย็นเหมือนกับสายน้ำที่มาของพิธีลอยอังคารบางคนก็ว่ามันทำต่อกันมาจากในอดีตของบางชุมชนหรือบางพื้นที่ที่มันยังไม่ได้มีการสร้างเมนหรือตะกอนเผาศพเอาไว้ง่ายเมื่อปล่อยเท่าฐานหรือว่าผงกระดูกที่เหลือจากการเผาศพมันทิ้งไว้คือมันผ่านไปนานมันจะเกิดเศษของเท่ากระดูกผงกระดูกกองเป็นพเนินสีขาวมันโพลนเต็มทั้งลานวัดหรือว่าป่าช้ามันกลายเป็นทัศนะที่ดูแล้วอุจจาตาแก่ผู้พบเห็นซ้ำยังอาจถูกเหยียบย่ำจากผู้คนหรือว่าจากบรรดาสัตว์ต่างๆที่เดินผ่านไปผ่านมามันจึงเกิดธรรมเนียมการเก็บเท่ากระดูกเหล่านั้นให้เรียบร้อยโดยเก็บส่วนหนึ่งเอาไว้บูชาเพื่อการระลึกถึงและอีกส่วนหนึ่งนำไปลอยลงแม่น้ำอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งก็ว่าด้วยที่มาของพิธีลอยอังคารมันมาจากคติแบบฮินดูจากประเทศอินเดียเป็นวิธีปฏิบัติของชาวอินโดที่มักเผาศพบนเชิงตะกอนริมแม่น้ำแล้วก็ลอยเท่าฐานพร้อมกับกระดูกลงไปในแม่น้ำคงคาโดยไม่ได้เก็บกระดูกมารักษาเอาไว้ซึ่งชาวอินเดียเชื่อว่าแม่น้ำคงคาเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์สามารถช่วยชำระล้างบาปให้กับดวงวิญญาณของเท่ากระดูกที่ลอยไปกับสายน้ำได้ส่วนที่เก็บไว้มักจะเป็นชิ้นส่วนกระดูกที่เรียกว่าอัฐิจะถูกบรรจุในโกฐส่วนที่นำไปโปรยลงไปในน้ำมันคือเท่าซึ่งเท่านั้นมีทั้งเท่าฐานและเท่ากระดูกรวมๆกันอยู่เรียกว่าอังคารแล้วซึ่งเรื่องนี้มันเกิดมาจากจุดที่ไม่น่าจะเกี่ยวพันกับผมอีกแล้วมันเริ่มจากตอนที่ผมเพิ่งจะเสร็จจากงานใหญ่เลยใช้เวลาอย่างต่อเนื่องคือ2 อาทิตย์กว่าๆและผมก็ต้องเข้ามาเคลียร์เอกสารต่างๆให้เรียบร้อยก่อนที่ผมไม่ได้พักกันยาวๆพอผมเข้ามาในห้องทำงานผมเห็นพิมพ์คนสวยเธอนั่งอยู่ในห้องก่อนแล้วด้วยหน้าตาที่ไม่ค่อยดีนะเราก็เลยไม่กล้าคุยด้วยผมก็เลยค่อยๆเดินเข้าไปนั่งทำงานอย่างเงียบสงบที่สุดเพื่อไม่ให้เป็นการกระทบกระเทือนพระราชาฤทัยของเธอแต่แล้วผมทำงานได้เพียงแค่ชั่วโมงเดียวมั้งคืออยู่ๆพิมพ์ก็ลุกออกมาจากโต๊ะของเธอเลยแล้วก็เดินมานั่งที่ตรงหน้าผมเลยพร้อมกับพูดว่ามีเรื่องให้ช่วยแล้วเธอก็เล่าเรื่องออกมาเลยโดยที่ไม่คิดจะถามผมสักคำเลยว่าอยากฟังไหมอยากให้จะช่วยเหลืออะไรไหมตอนนี้ผมสะดวกคุยหรือเปล่าแต่เรื่องที่เธอเล่ามานั้นมันก็เป็นเรื่องน่าเครียดจริงๆนะแล้วผมได้ฟังผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะช่วยเธอได้ยังไงเอาง่ายๆคือในตอนนั้นพิมพ์เธอกำลังคบหากับผู้ชายคนหนึ่งคือแบบว่ากำลังดูใจกันว่างั้นเถอะซึ่งชายคนนั้นชื่อคุณโจก่อนหน้าที่จะมาเจอกับพิมพ์คุณโจเขาได้ลงทุนแบบว่าเป็นโครงการใหญ่แบบเป็นร้อยล้านเลยคือเป็นที่พักแบบธรรมชาติริมน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันทั้งสวนสระว่ายน้ำสปาซาวน่าภัตตาคารแต่ว่าสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆมันเป็นป่าแบบซาฟารีเลยซึ่งตอนนี้มันเสร็จไปแล้ว 90% และพิมพ์เธอได้ลองไปพักมาแล้วก็หลอนมาแล้วด้วยอันนี้เธอบอกว่าเธอเจอกับตัวเองเลยในคืนแรกที่เข้าพักพิมพ์เธอบอกว่าในคืนที่เธอเข้าไปพักในห้องพักสวีทเลยนะครับเป็นห้องพักแบบที่มีระเบียงแบบกว้างมากๆมีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่งอกกิ่งก้านขึ้นมาแบบว่าต้องทำช่องให้กิ่งไม้ทะลุออกไปทั้งระเบียงทั้งห้องพักจนเธอคิดว่านี่มันเป็นแบบบ้านบนต้นไม้หรือเปล่านะในวันนั้นที่โรงแรมเขากำลังเตรียมงานแบบซอฟต์โอเพนนิ่งเอาง่ายๆเถอะในอาทิตย์หน้าคือต้องไป
ป๊ะทุกอย่างต้องพร้อมแต่ส่วนพิมพ์เธอบอกว่าเธอไม่ค่อยถนัดด้านลงมือทำและงานเนี้ยเขาใช้ทีมงานชาวต่างประเทศที่มีประสบการณ์การจัดงานเปิดตัวโรงแรมระดับ5 ดาวมาแล้วด้วยเธอก็เลยไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรก็เลยขึ้นมาที่ห้องพักเพื่อมาอาบน้ำและกินข้าวและเชฟที่นี่ก็เป็นเชฟระดับโรงแรม5 ดาวตอนที่เธอขึ้นมาเธอก็รู้สึกแปลกๆแล้วนะเธอบอกว่าแม้ว่าคนที่มาจัดงานมันจะมีจำนวนเยอะแยะยุ่ยแยะไปหมดกระดามแต่ว่าเธอก็ยังรู้สึกอึดอัดแบบเหมือนมีคนเป็นร้อยๆอยู่ในโรงแรมมันอึดอัดยัดเยียดยังไงก็บอกไม่ถูกแล้วความหลอนมันก็เริ่มต้นจากตอนที่พิมพ์เธออยู่ในห้องคนเดียวนั่นแหละคือพิมพ์เข้ามาในห้องแล้วเธอรู้สึกมันโล่งโปร่งมันสบายรู้สึกผ่อนคลายเธอก็เลยกะว่าจะไปแช่น้ำในอ่างให้มันสบายตัวแบบสุดๆกันเลยซึ่งแม่บ้านเตรียมให้เธออย่างเรียบร้อยทุกอย่างเพราะว่าเธอสั่งเอาไว้ตั้งแต่บ่ายแล้วล่ะพอเธอเดินเข้ามาในห้องเท่านั้นแหละกลิ่นเทียนหอมอโรมาเทอราปีหอมฟุ้งตลบอบอวนเต็มห้องไปหมดเลยมันสร้างความผ่อนคลายให้เธอได้เป็นอย่างมากเลยและพอเธอเดินเข้าไปคือเดินตรงไปในจังหวะที่เธอเปิดประตูบานเลื่อนของห้องน้ำไฟมันก็ดับลงไปวูบหนึ่งคือมันดับทั้งโรงแรมนะครับและในจังหวะที่มันกลับมาคือแสงสว่างกลับมาในทันทีพิมพ์จะบอกว่าเธอเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งในกระจกแต่เธอเห็นเพียงครึ่งใบหน้าเท่านั้นคือมันมีมุมของห้องน้ำที่มันเป็นห้องใส่เสื้อที่มันมีขนาดใหญ่มากๆเลยใหญ่กว่าห้องนอนเธออีกเอางั้นเถอะพิมพ์เธอก็เลยเห็นหญิงคนนั้นแค่ครึ่งหน้าและเพียงแวบเดียวไม่ถึง5 วินาทีละมั้งและเธอยังคงจำได้อย่างชัดเจนแล้วว่าหญิงคนนั้นหญิงคนที่เห็นนั่นแหละเธอเป็นหญิงผิวขาวปากแดงดวงตาสีแดงสดผมยาวเพียงเท่านั้นมันก็ทำให้พิมพ์เธอสะดุ้งแล้วและอยากจะกลับบ้านในวินาทีนั้นเลยคือแบบว่าเธอก็ค่อยๆก้าวถอยหลังออกมาแบบช้าๆทีละก้าวแล้วเธอก็ต้องสะดุ้งอีกครั้งเมื่อรูมเซอร์วิสดันมาเคาะประตูพิมพ์เธอดีใจนะครับรีบเดินไปเปิดประตูให้แล้วรูมเซอร์วิสก็เข็นอาหารเข้ามาส่งในห้องอาหารแล้วก็นำไปวางไว้ที่ส่วนของห้องอาหารที่มันหันหน้าแบบไปทางระเบียงโดยรูมเซอร์วิสจัดการวางอาหารจัดโต๊ะเรียบร้อยแล้วก็เดินจากไปก่อนกลับไปเนี่ยเขาเปิดผ้าม่านเอาไว้ด้านหนึ่งเพื่อให้แขกผู้มาพักเห็นวิวด้านนอกอย่างสบายตาไม่อึดอัดพิมพ์เธอบอกว่ามันก็ยังดีนะที่ยังมีคนมาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยแล้วก็ผ่อนคลายลงไปได้บ้างหลังจากที่ได้เห็นภาพอะไรแวบๆเมื่อกี้แต่อย่างว่าเขาก็มาไม่นานแล้วรูมเซอร์วิสก็ออกไปความเงียบที่มันเงียบเกินไปมันก็กลับมาอีกครั้งพิมพ์เธอยอมรับว่าในตอนนั้นเธอไม่มีอารมณ์จะกินอะไรแล้วแต่ว่าพอเธอเห็นอาหารที่ระดับเชฟโรงแรม6 ดาวจัดมาแล้วเธอก็ต้องยอมรับว่าความมีหิวมันกลับมาเลยเธอก็เลยลงมือนั่งกินอาหารที่เขานำมาให้และในตอนนั้นตอนที่เธอกำลังกินอาหารอยู่คนเดียวมันก็มีเสียงเหมือนกับว่ามีอะไรมากระทบกับประตูกระจกที่ระเบียงที่มันอยู่ใกล้ๆเธอหรือว่าอยู่ตรงหน้าเธอนั่นแหละเสียงกระทบนั้นมันไม่ได้แรงอะไรแต่มันดังเป็นจังหวะแก๊กแก๊กแก๊กพิมพ์วางซ่อมวางมีดกันเลยแล้วก็ตั้งใจฟังที่มาของเสียงแล้วมันก็มีเสียงแปลกๆเพิ่มเข้ามามันเป็นเสียงของการสั่นของต้นไม้ที่มันทะลุห้องเธอมานั่นแหละเธอบอกว่ามันเหมือนเสียงของคนเดินเหยียบกิ่งไม้อยู่ข้างบนเมื่อพิมพ์มองออกไปด้านนอกเธอเห็นลมพัดแบบแรงพอสมควรอย่างกับว่าฝนกำลังจะมาเธอก็เลยคงไม่มีอะไรมั้งแล้วเธอก็เดินไปที่ประตูระเบียงด้านที่ผ้าม่านมันปิดอยู่เพื่อจะดูซิว่ากิ่งไม้ที่มันกระทบกับกระจกคือถ้าลมมันแรงกว่านี้กลัวว่ากระจกมันจะแตกในจังหวะที่พิมพ์จับผ้าม่านในวินาทีนั้นและเธอกำลังจะเปิดผ้าม่านออกมันก็มีร่างของชายคนหนึ่งที่ผูกคอตายล่วงลงมาห้อยตองแต่งอยู่ตรงหน้าของเธอสภาพคือเป็นศพที่ขึ้นอืดแล้วผิวเป็นสีม่วงแบบคล้ำๆใบหน้าบวมอืดแบบเป่งทะลักไปทั้งตัวเลยและที่ตาทั้งสองข้างมันก็ถลนออกมาที่ลิ้นมันทะลักจุกปากมันมากับร่างที่ขึ้นอืดแล้วมันฉ่ำเยิ้มเป็นเมือกมันมีน้ำเมือกน้ำหนองไหลย้อยลงมาทั่วเลยพิมพ์เธอช็อกแบบกรี๊ดจนสุดเสียงแต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้นเพราะตอนนั้นมือซ้ายของเธอยังกำผ้าม่านที่เธอนั้นตั้งใจจะเปิดมันออกแล้วพิมพ์ก็กระชากผ้าม่านนั้นโดยที่เธอไม่รู้ตัวแล้วเธอก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่เธอคิดว่าน่าจะเป็นต้นเหตุของเสียงแก๊ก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 เธอได้ยินใน
ตอนแรกเธอบอกว่าสิ่งที่เธอเห็นนั่นก็คือมียายแก่ๆคนหนึ่งนั่งอยู่กับพื้นหลังพิงกระจกกำลังสางผมสีเทาที่ยาวประบ่าอยู่ในสภาพที่ผิวกายมันเหี่ยวย่นไปทั้งตัวซึ่งตอนนั้นพิมพ์เธอสตันเมื่อได้เห็นยายคนนั้นหันมามันก็เลยเห็นความเหี่ยวแล้วก็ย่นซึ่งมันมาพร้อมกับรอยยิ้มของยายคนนั้นที่หันมายิ้มให้เธอแต่ว่ายายเขามีแต่ตาขาวล้วนๆเลยไม่มีตาดำพิมพ์เธอบอกว่าไม่เคยกลัวอะไรมากที่สุดในชีวิตเท่ากับครั้งนี้มาก่อนเลยมันคือช็อกด้วยการเจอศพที่ผูกคอตายแล้วยังต้องมาเจอกับยายที่ไหนก็ไม่รู้คนนั้นอีกคือมันช็อกในช็อกพิมพ์คว้ากระเป๋าเธอได้วิ่งพรวดออกมาจากห้องสวีทคือแบบเอาชีวิตรอดอย่างเดียวไม่สนใจอะไรแล้วพอมาถึงหน้าลิฟต์เสียงลิฟต์มันดังขึ้นและประตูมันก็เปิดออกมันเป็นจังหวะที่พิมพ์วิ่งมาถึงหน้าลิฟต์พอดีตอนนั้นไฟในลิฟต์มันก็ดับติดนะเธอก็เลยเห็นว่ามีหญิงชุดขาวที่มีเลือดสดมันเปลอะเต็มชุดสีขาวของเธอหญิงคนนั้นยืนก้มหน้าอยู่ผมที่ดำสนิทมันยาวมากๆยาวลงมาถึงเข่าของเธอเลยพิมพ์บอกว่าพอได้เห็นแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะหนีแค่แบบว่าออกมาจากที่นี่แล้วคือเธออยากจะซื้อตั๋วเครื่องบินกลับแคนาดาในวิธีนั้นเลยเธอก็คิดได้ว่าตอนนี้หนีให้พ้นก่อนดีกว่ามั้งเธอก็เลยตัดสินใจวิ่งลงทางบันไดหนีไฟกันเลยคือตึกเนี้ยมันมีแค่6ชั้นนะครับพอเธอวิ่งลงมาถึงด้านล่างเธอยังต้องตกใจอีกครั้งหนึ่งเมื่อได้เห็นทีมงานทั้งหมดมากองรวมกันอยู่ที่ล็อบบี้แล้วในสภาพที่หวาดกลัวรวมถึงพนักงานในโรงแรมทั้งหมดเลยคือก็มีบางส่วนนะครับหนีกลับบ้านไปแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยตอนแรกเธอคิดว่าเธอโดนคนเดียวแต่ปรากฏว่าโดนกันทั่วหน้าประชาชีกันเลยแล้วคุณโจก็รีบมาหาเธอด้วยความดีใจคือว่าพิมพ์คงจะไม่รู้เรื่องที่โดนหลอกกันแล้วแต่ปรากฏว่าพอพิมพ์เล่าให้ฟังว่าเธอได้เจออะไรมามันก็เลยถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์กันเลยว่าใครโดนอะไรกันมาบ้างแล้วมันก็เริ่มต้นด้วยที่ช่างไฟคือว่าคนเนี้ยเขาเป็นช่างไฟที่ให้แสงสว่างและในตอนนั้นเขากำลังปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อตอกสปอตไลท์ตามต้นไม้สูงต่างๆเพื่อให้แสงสว่างและก็ความสวยงามในวันที่จัดงานและเขาปีนขึ้นไปตอนนั้นเขาปีนขึ้นไปบนต้นไทรที่มันอยู่ใกล้ๆริมน้ำซึ่งตรงนั้นมันมีท่าน้ำเก่าๆที่กำลังรีโนเวทใหม่คือมันเกือบจะเสร็จแล้วล่ะอีกแค่เก็บงานนิดหน่อยเองและในบริเวณนั้นยังไม่ได้ติดไฟให้แสงสว่างอะไรเลยพอเขาปีนขึ้นไปถึงด้านบนคือช่างไฟเขามีแต่ไฟฉายที่คาดหัวที่ให้แสงสว่างนิดหน่อยติดตัวขึ้นไปเพียงเท่านั้นพอขึ้นไปถึงจุดช่างก็บอกว่าเขาตกใจแบบมือไม้สั่นไปหมดเลยเมื่อเขาเห็นแค่ร่างเงาดำๆเป็นรูปคนคือใส่เสื้อขาวกางเกงขาสั้นยืนอยู่บนกิ่งไม้แบบขนาดใหญ่กิ่งเดียวกับที่เขาปีนขึ้นไปนั่นแหละตรงจุดตรงนั้นยืนก้มคอมองลงมาด้านล่างช่างไฟถึงแม้ว่าจะตกใจแต่ก็ยังสงสัยว่ามันใช่คนหรือเปล่าก็เลยปรับระดับของแสงสว่างให้มันสว่างขึ้นเลยทำให้เขาเห็นว่าคนที่ยืนก้มหน้าตรงนั้นเป็นชายวัยรุ่นคืออยู่ในชุดนักเรียนมัธยมและเสื้อผ้ารวมถึงตามเนื้อตามตัวของเขาคนนั้นมันเปิดด้วยคราบเลือดแห้งๆเต็มไปหมดยืนก้มหน้ามองลงมาด้านล่างแล้วอยู่ๆหัวของเด็กชายวัยรุ่นคนนั้นก็หลุดออกมาจากล่างแล้วก็ล่วงลงไปกองที่พื้นซึ่งช่างอีก2 คนที่มาช่วยช่างไฟคนนั้นยืนอยู่ตรงข้างล่างหล่นไปตรงนั้นเลยแล้วก็มีเสียงร้องด้วยความตกใจโวยวายของช่างทั้ง2 คนดังขึ้นมาก่อนจะวิ่งหนีกระจัดกระจายกันไปจนช่างไฟที่อยู่ด้านบนชะโงกหน้าลงมาดูแล้วก็เห็นหัวของเด็กวัยรุ่นชายคนนั้นมันหลุดออกจากล่างแล้วก็ล่วงลงไปที่พื้นแล้วหัวนั้นมันก็ล่วงลงไปตรงช่างอีก2 คนที่คอยมาซัพพอร์ตช่างไฟที่อยู่บนต้นไม้เสียงกรีดร้องโวยวายจากช่างไฟอีก2 คนที่อยู่ด้านล่างก็ดังโวยวายโวกเวกแล้วก็วิ่งกันกระเจิดกระจายออกไปส่วนช่างคนที่อยู่บนต้นไม้เขาแค่ใช้เพียงเศษเสี้ยวของวินาทีในการหันมองลงไปดูว่า
หัวของชายวัยรุ่นคนนั้นหล่นลงไปตรงไหนที่เขาเห็นคือหล่นลงไปแล้วเนี่ยมันก็ยังค่อยๆกลิ้งไปเพียงแค่เสี้ยวของเสี้ยววินาทีจริงๆพอเขาหันกลับมาปรากฏว่าร่างที่ไร้หัวของชายวัยรุ่นคนนั้นเข้ามาประชิดติดร่างเขาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนคือมาโดยไม่บอกมันทำให้เขาสะดุ้งแบบสุดตัวเลยจนหงายหลังแล้วก็ล่วงลงมาจากกิ่งไม้กิ่งนั้นนั่นแหละมันลงมากระแทกพื้นอย่างจังมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกันคือเจ็บกับจุกไม่รู้จะเลือกเอาอันไหนก่อนเลยจากนั้นก็ต้องพยายามคืบคลานตะเกียกตะกายเอาตัวรอดโดยลำพังและก็มากองรวมกันที่ล็อบบี้ในจุดตรงนั้นรายต่อมาเป็นแม่บ้านของที่โรงแรมนะครับ2 คนซึ่งเป็นป้าหลานกันและขอบอกเลยนะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในเวลาที่แบบว่าไล่เลี่ยกันเลยนะครับคือในตอนนั้น2 แม่บ้านป้าหลานกำลังจะไปทำความสะอาดรอบเย็นเพราะว่าอาคารมันมีถึง6 ชั้นและชั้นที่3กับชั้นที่4คือพวกที่มาจัดอีเวนต์นั่นแหละเข้าไปพักอาศัยอยู่ส่วนชั้น2น่าจะเป็นพวกทีมงานที่เป็นแบ็กอัพทั้งหมดและแม่บ้านทั้ง2ก็เริ่มต้นทำความสะอาดที่ชั้น4ก่อนแล้วค่อยๆไล่ลงมาชั้นล่างและตอนที่ขึ้นลิฟต์ไปจากชั้น1ทั้ง2 คนเขาก็มีผู้ร่วมโดยสารไปในลิฟต์ตัวนั้นด้วยคือตอนนั้น2 คนเข้าไปอยู่ในลิฟต์แล้วนะครับคนที่เป็นเพื่อนร่วมทางเขากดลิฟต์ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ลิฟต์มันจะปิดประตูแต่พอประตูมันเปิดออกอีกครั้งอันนี้ก็สะดุ้งกันเล็กๆนะครับเมื่อได้เห็นว่าคนที่ร่วมเดินทางคนที่กดลิฟต์ในวินาทีสุดท้ายนั้นแต่งกายเป็นชุดพระกับนางในชุดลำทั้งคู่เลยที่เห็นแล้วแบบว่าเป็นใครก็ต้องสะดุ้งแต่พอตอนที่ประตูลิฟต์มันปิดลงแล้วทั้ง2 แม่บ้านบอกเลยว่าภายในลิฟต์นั้นมันมีแต่กลิ่นของซากสัตว์ที่ตายแล้วมันเป็นกลิ่นอับแห้งๆตลบอบอวนเต็มลิฟต์ไปหมดเลยคือในใจไม่ได้คิดว่าเขาทั้ง2 คนเป็นผีนะแต่คิดอย่างเดียวเลยว่าถ้าเจ้านายมาเจอคือได้กลิ่นทั้ง2 คนเธอซวยแน่ๆและประตูลิฟต์ก็เปิดอีกครั้งหนึ่งที่ชั้น4แล้ว2 พระนางคู่นั้นที่ยืนอยู่ข้างหน้าแม่บ้านทั้ง2 คนก็เดินออกไปก่อนแต่ว่าพระนางทั้ง2เขาเลี้ยวไปทางด้านซ้ายในส่วนที่ยังไม่ได้เปิดให้บริการคือด้านนั้นคือทางด้านทิศใต้ส่วนนี้จะไม่เห็นวิวแม่น้ำคือเห็นแต่วิวป่าล้วนๆเพิ่งจะตกแต่งเสร็จใหม่ๆเลยได้สัก1-2 วันนี่แหละยังไม่ได้เก็บทั้งสียังไม่ได้เก็บทั้งกลิ่นเลยและงานเก็บส่วนต่างๆมันก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆซึ่งแม่บ้านทั้ง2ก็ไม่ได้สนใจหรือว่าเอะใจอะไรเลยเพราะเมื่อทั้ง2 คนคือพระนางออกไปแล้วกลิ่นเหม็นอับซากเน่าๆซากสัตว์ตายแห้งๆก็หายไปด้วยเธอทั้ง2ก็เลยเดินออกมาเลี้ยวไปทางขวาด้านทิศเหนือไปทำหน้าที่ของเธอและหลังจากที่แม่บ้านป้าหลานทั้ง2 คนทำความสะอาดหรือทำหน้าที่ของเธออย่างเรียบร้อยในจังหวะที่เดินกลับมาคืออยู่ๆไฟมันก็ดับวูบลงไปและเสียงที่ดังสนั่นลั่นเหมือนกับว่าตู้มันล้มมันก็ดังขึ้นแบบสนั่นลั่นฟอกันเลยมันก็เลยทำให้แม่บ้านป้าหลานสะดุ้งแบบสุดตัวผวากอดกันเลยมันก็เลยทำให้ทั้ง2 แม่บ้านนึกขึ้นได้ว่าตอนที่ขึ้นมาขึ้นมาพร้อมกับพระนางคู่หนึ่งแต่ว่าเขาทั้งคู่เลี้ยวไปทางด้านซ้ายที่ใต้ซึ่งมันยังไม่ได้เปิดให้บริการนี่นาและเขา2 คนนั้นเดินไปทำไมกันล่ะแล้วไฟมันก็กลับมามันสว่างขึ้นแบบตามปกติเหมือนที่เคย2 ป้าหลานแม่บ้านก็เลยจับมือกันไว้แน่นแล้วก็เดินไปทางฝั่งทิศใต้ทั้ง2 คนจับมือกันแน่นเลยในตอนนั้นไม่ได้กลัวพระนางคู่นั้นนะครับทั้ง2 คนบอกว่าเธอกลัวบรรยากาศมากกว่าเพราะคิดว่าทั้ง2 คนนั้นไม่ใช่ผีแต่อยากจะบอกจากใจจริงกับ2 แม่บ้านป้าหลานคู่นั้นเลยว่าเธอทั้ง2 คนคิดผิดเพราะทั้ง2 คนเห็นพร้อมๆกันเลยว่าตัวพระหนึ่งในคนที่ขึ้นมาพร้อมกับเธอทั้ง2 คนในลิฟต์ตอนแรกเดินตรงมาทั้ง2 แม่บ้านป้าหลานแต่แล้วตัวพระตัวนั้นก็หยุดที่หน้าห้องแล้วก็เดินทะลุประตูเข้าไปเลยอันเนี้ยชัดแล้วชัดซะยิ่งกว่าชัดแต่ว่ามันเกิดความคิดเห็นที่แตกต่างกันระหว่าง2 คนนั้นคือคนป้าอยากรู้ว่าที่เห็นมันจริงหรือเปล่าส่วนคนหลานคือกลัวจนปัสสาวะจะพลั่งพลูอยู่แล้วแต่ก็ต้องรีบตามป้าไปด้วยความเป็นห่วงและก็ไม่อยากอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็ได้เห็นป้ายืนงงอยู่หน้าประตูก็เพราะว่าประตูมันต้องใช้คีย์การ์ดและถ้ามันโชว์ไฟสีแดงนั่นแปลว่าประตูมันล็อกแบบที่ว่าไม่มีคนอยู่ข้างในแต่แล้วอยู่ๆ
มันก็ไฟเขียวขึ้นมาซะงั้นอ่ะพร้อมกับประตูห้องอ่ะมันเปิดได้เองซึ่งมันทำให้2แม่บ้านป้าหลานเห็นเลยว่ามันมีซากศพ2ศพที่นอนอยู่บนเตียงที่แต่งกายเป็นชุดพระนางแบบเต็มยศเลยพร้อมกับกลิ่นซากเน่าๆศพแห้งๆในสภาพที่ศพนั้นอ่ะมันขึ้นอืดไปแล้วเห็นเศษเนื้อติดอยู่ที่กระดูกไม่แค่เท่านั้นเพราะตอนที่2แม่บ้านป้าหลานนะกำลังกอดกันด้วยความช็อกในภาพที่ได้เห็นนะคือยืนตะลึงตาค้างอยู่ตรงนั้นนะศพพระนางทั้งคู่ก็ลุกขึ้นนั่งทีนี้แหละ2แม่บ้านกรีดกันลั่นฟอเลยพอตอนจังหวะที่จะวิ่งกันและไฟมันก็ดับอีกครั้งหนึ่งทีนี้มันหนักกว่าเดิมเพราะตอนที่ทั้งคู่วิ่งมันคือเธอบอกว่าเห็นเงาดำๆเป็นรูปคนอยู่เต็มฟอแบบแน่นไปหมดเลยทีนี้ทำให้ทั้ง2คนเกิดพลังที่วิ่งหนีแบบว่าสุดชีวิตจากนั้นก็มากองรวมกันที่ด้านล่างป้าถึงกับหน้ามืดแบบจะเป็นลมหายใจไม่ทันขาดใจตรงนั้นเลยแต่พอได้เห็นพวกที่มากองรวมกันคือโดนผีหลอกมาก่อนหน้านี้แล้วก็ดีใจนะที่ไม่ได้โดนหลอกคนเดียวแต่ผมว่านะเรื่องของทีมงานที่จัดงานในคืนนั้นคืออันนี้แบบว่าโดนกันโดยแบบพร้อมเพรียงกันเลยโดยไม่ได้นัดหมายในตอนนั้นทุกคนกำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ที่สวนหน้าโรงแรมที่มันติดกับแม่น้ำมันเป็นวิวที่สวยมากในยามค่ำคืนซึ่งเป็นจุดขายของที่นี่ก็ว่าได้คือกะว่าจะจัดสวนเพื่อเตรียมถ่ายในตอนกลางคืนและก็ตอนเช้ามืดด้วยแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็มาเยือนในขณะที่ทีมงานอิมพอร์ตมาจากต่างประเทศแล้วมันก็เริ่มต้นจากไฟดับครั้งแรกคือคนที่จัดงานเนี่ยอันนี้เป็นชาวสิงคโปร์นะครับเธอบอกว่าพูดไทยได้นิดหน่อยซึ่งตอนนั้นเขากำลังจัดแสงในการถ่ายภาพเพื่อถ่ายภาพตอนกลางคืนแต่พอไฟมันกลับมาใช้ได้แล้วแสงส่องสปอตไลท์มันส่องไปที่ศาลาริมน้ำตรงนั้นเขาเห็นว่ามีหญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในศาลาริมน้ำติดกับท่าน้ำเลยหันหน้าออกไปทางแม่น้ำผิวของเธอขาวมากๆผมยาวมาจนถึงสะโพกเลยยืนอยู่คนเดียวใส่ผ้าถุงเสื้อแขนสั้นดูแล้วก็เป็นชาวบ้านธรรมดานั่นแหละเขาก็เลยเดินตัดสนามไปเพื่อจะไปบอกเธอคนนั้นว่าออกจากพื้นที่ไปก่อนได้ไหมแต่เมื่อพอเขาเดินไปใกล้ๆคือเดินเข้าไปหาเธอนั่นแหละแล้วก็เรียกเธอด้วยแต่ว่าเธอไม่ตอบกลับเสียงเรียกเขาก็งงถึงแม้จะฟังภาษาไทยพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยเขาสงสัยเหมือนกันว่าเธอไม่ได้ยินเสียงเรียกของเขาเหรอเขาก็เลยเดินเข้าไปคือเดินเข้าไปหาใกล้ๆอีกสักประมาณสัก 4-5 ก้าวจะถึงตัวเธอแล้วแต่เขาก็ยังคงเรียกเธออย่างต่อเนื่องแล้วเธอก็ตอบรับเสียงเรียกด้วยการหันหน้ามาแต่ว่าเธอไม่ได้หันแต่หน้าเธอหันมาทั้งหัวเลยโดยที่ตัวเธอไม่ขยับซึ่งผมเข้าใจนะว่าใครเห็นก็ต้องช็อกแต่ก็ไม่น่าจะอุทานออกมาว่าคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงครับยังจะถามอีกเหรอแล้วไฟก็ดับลงอีกครั้งหนึ่งมันดับแค่เพียงวูบเดียวนะครับยังไม่ทันที่เขาจะหายช็อกในภาพที่ได้เห็นใบหน้าของเธอที่มันซีดเผือกมีแต่ตาขาวล้วนๆและก็หมุนคอได้แบบ180องศาและพอไฟมันสว่างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอันเนี้ยหนักกว่าเดิมเพราะว่ามีหญิงเป็นหญิงล้วนๆนะครับจำนวนมากยืนอยู่ที่ท่าน้ำในศาลานั้นแบบเต็มไปหมดเลยคือมาในลักษณะเดียวกันหมุนคอได้180องศาทุกคนและก็พูดว่าเราก็ทำได้คือเป็นหญิงที่ต่างวัยกันมีทั้งเป็นสาวๆเป็นคนแก่เป็นเด็กก็มีทุกคนเหมือนกันอยู่อย่างเดียวคือมีแต่ตาขาวล้วนๆและก็มายืนอยู่รอบตัวของเขาจ้องมาที่ตัวของเขาด้วยคือไม่ว่าชาติไหนนะครับก็คงจะรู้นะว่านี่มันเป็นผีทีนี้ก็ได้เลิกวิ่งหนีกันอย่างสบายใจไร้คำถามที่มันคาใจว่าทำได้อย่างไรคือว่าพี่เขาบอกว่าตอนที่เขาวิ่งฝ่าวงล้อมของผีออกมานั้นมันก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นพร้อมๆกันเลยคือมันมีเสียงโวยวายดังขึ้นและในคืนนั้นมันเป็นคืนวันที่น้ำขึ้นน้ำในแม่น้ำมันขึ้นสูงคือจะปริ่มขอบเขื่อนที่ทางโรงแรมทำไว้แล้วอยู่ๆมันก็มีอะไรบางอย่างปีนขึ้นมาจากสันเขื่อนริมแม่น้ำซึ่งตรงนั้นมันค่อนข้างที่จะมืดแต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกเหมือนกันทุกคนเลยว่ามันคือคนแน่ๆแม้ว่าจะเห็นเป็นแค่แบบเงาดำๆที่มันเป็นรูปร่างเหมือนกับคนสิ่งสำคัญคือว่ามันมีจำนวนที่เยอะมากๆแล้วชาวคณะก็มากองรวมกันที่ล็อบบี้งานนี้คุณโจเจอปัญหาที่มันไม่คาดคิดอย่างหนักมากๆอันนี้ถึงขั้นล้มละลายเลยนะพิมพ์
เธอเริ่มจะร้องไห้แล้วก็พูดว่าเราจะสามารถพอจะมีทางหรือว่าอะไรที่จะช่วยเรื่องนี้ได้บ้างไหมเอาอีกแล้วเหรอเราอีกแล้วเหรอแล้วผมเข้าไปเกี่ยวอะไรอีกล่ะผมเราจะนั่งคิดอยู่พักหนึ่งเห็นเธอนั่งร้องไห้อยู่ตรงหน้าแล้วผมก็สรุปว่าที่เราต้องทำคือมีทั้งหมด2ขั้นตอนแรกคือเราจะต้องไปปรึกษาอาจารย์ก่อนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร2จากนั้นเราค่อยมาปรึกษาพี่รัฐว่าเราจะรับงานเนี่ยทำต่อดีไหมในเคสของคุณโจแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะที่เราต้องทำต่อจากเขาแล้วทั้งคู่คือทั้งคุณโจกับพี่วิรัตจะรับได้ไหมพิมพ์เธอเห็นด้วยกับผมและเนี่ยเป็นการเห็นร่วมพ้องกันครั้งแรกเลยนะคือเราต้องเริ่มสเต็ปแรกก่อนคือไปหาอาจารย์ก่อนผมก็เลยเดินทางไปพร้อมกับเธอพอผมกับพิมพ์ถึงที่บ้านอาจารย์ผมเห็นอาจารย์กำลังนอนหลับอยู่อย่างสบายใจคือหลับปุ๋ยเลยนะครับแต่พอผมเดินเข้าไปใกล้ๆอาจารย์ก็พูดขึ้นมาทั้งที่ยังหลับตาอยู่และอาจารย์ก็พูดว่าที่ดินตรงนั้นมันต้องเป็นสุสานเก่าแน่ๆเลยและมันก็ไม่แปลกหรอกนะที่มันจะมีผีมาเยอะแยะยั่วเยะเต็มไปหมดนะทางแก้มันก็ไม่มีอะไรยากเท่าไหร่แค่ตั้งศาลพระภูมิให้คอยดูแลกำกับผีที่ซุกซนแล้วก็ตั้งศาลให้พวกเขาได้ไปอยู่รวมกันให้มันเป็นที่เป็นทางส่วนคนที่อยากไปผุดไปเกิดก็จัดการให้เขาได้ไปตามที่เขาต้องการก็เท่านั้นแหละแล้วอาจารย์ก็หลับต่อไอ้จะว่าคุยกับเราหรือว่าละเมออันเนี้ยผมก็ยังไม่แน่ใจนะขั้นแรกผ่านไปแล้วผ่านไปอย่างง่ายดายกว่าที่ผมคิดเอาไว้เยอะยิ่งขั้นที่2ง่ายกว่านั้นอีกคือแค่ตอนที่ผมขับรถกลับไปที่ออฟฟิศพิมพ์ก็โทรหาทั้งพี่วิรัตแล้วก็คุณโจทั้งคู่เลยไม่มีปัญหาพรุ่งนี้ส่ง AE ไปรับงานบีฟงานได้เลยทำยังไงก็ได้ให้ผีทั้งหลายเนี่ยมันหายไปให้หมดและเปิดได้ตามกำหนดเพราะคุณโจเขาแจกบัตรเชิญไปหมดแล้วและแขกที่เชิญไปเนี่ยมันเป็นระดับ VIP กันทั้งนั้นแล้วมันก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเองซึ่งผมเองก็อยากจะบอกว่าไม่น่าคิดไม่น่านำเสนอเรื่องเข้าไปสารงานต่อของเขาเลยคือเป็นงานแบบว่าไฟลนก้นจริงๆเพราะว่าทั้งบริษัททุกคนทุกฝ่ายทุกแผนกต้องรีบกลับมาประจำสถานีลบกันในทันทีเลยคือพักยังไม่ถึง48ชั่วโมงกันเลยคืองานจะมีวันเสาร์นี่แล้วและเนี่ยก็เป็นวันจันทร์เตรียมงานเตรียมของทุกอย่างต้องเสร็จภายในวันพุธแล้วผมก็ต้องไปก่อนเพื่อไปจัดการกับเหล่าสัมภเวสีผีเล่ร่อนเหล่านั้นให้เรียบร้อยก่อนที่วันพฤหัสจะเข้าไปจัดงานต้องให้เรียบร้อยทุกอย่างเพราะวันศุกร์จะมีแขก VIP เริ่มทยอยเข้ามาพักแล้วอันนี้คือต้องทำงานกันแบบว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยแล้ววันพฤหัสผมกับอาจารย์แล้วก็พ่วงมาด้วยพี่นัทน้องอายเจ้าแอนแล้วก็พิมพ์แล้วคุณโจก็ออกมาต้อนรับพวกเราแล้วก็พาพวกเราไปห้องอาหารก่อนเลยคือเราไปถึงที่นั่นนะครับมันก็บ่ายโมงก็ไปแล้วทางคุณโจก็เลยจัดชุดใหญ่มาให้มันไม่ใช่อาหารฝรั่งเหมือนโรงแรมทั่วๆไปนะครับที่จัดมามันเป็นอาหารชื่อดังของท้องถิ่นของจังหวัดกันเลยโดยเริ่มจากปลาช่อนเผาสะเดาฟาดไฟปลาช่อนขนาด2โลกำลังกินเลยเผาจนสุกทั่วทั้งตัวผิวหนังของมันลอกออกมาจากเนื้อขาวๆได้อย่างง่ายดายเนื้อมันไม่ได้แห้งแต่มันฉ่ำแล้วก็นุ่มมันเด้งด้วยแหละเสิร์ฟพร้อมกับสะเดาที่ลวกด้วยความชำนาญจิ้มกับน้ำปลาหวานสูตรดั้งเดิมที่ชาวบ้านในแถบนั้นเขาทำกินกันหลายชั่วอายุคนแล้วต่อมาชูชีปลาเนื้ออ่อนอันนี้เป็นแบบที่มันทอดกรอบจนกินได้ทั้งตัวกลางก็ไม่เหลือเพราะว่าน้ำพริกแกงชูชีตำเองมันละเอียดมันเนียนเหมือนกับปั่นด้วยเครื่องรสชาติของมันไม่เหมือนกับชูชีที่อื่นอย่างแน่นอนเพราะสูตรเนี้ยเป็นสูตรดั้งเดิมแบบว่ากุ๊กเขาทำตามสูตรโบราณทุกบรรทัดมันจึงทำให้พริกแกงชูชีที่ราดมากับปลามันเนียนข้นหอมมันรสชาติกลมกล่อมตามแบบฉบับเมืองที่มีแม่น้ำใหญ่ไหลผ่านและสุดท้ายสิ่งที่เป็นของเด็ดของที่นี่นั่นก็คือกุ้งแม่น้ำเผาซึ่งที่เนี่ยจะรับซื้อกุ้งแม่น้ำจากบรรดาชาวบ้านที่หากุ้งอยู่ในละแวกนั้นทุกวันและต้องเป็นกุ้งแม่น้ำที่ขนาดตัวมัน450ถึง500กรัมขึ้นไปแบบว่ามีเท่าไหร่ซื้อหมดแต่สิ่งที่สำคัญกุ้งแม่น้ำที่นำมาขายต้องยังไม่ตายนะหรือว่าใกล้ตายอันเนี้ยก็จะไม่ซื้อนำกุ้งตัวขนาดเหมาะๆอย่างนั้นมาผ่าหลังแบบมันกุ้งเต็มนำมาเผาไฟด้วยเชฟชาวบ้านผู้ที่ชำนาญที่คุณโจเขา
การันตีว่าคนคนนี้เขาเกิดมาเพื่อย่างกุ้งอย่างเดียวเท่านั้นและน้ำจิ้มซีฟู้ดคือทั้งสูตรแล้วคนทำเนี่ยนำเข้ามาจากเมืองจันทบูรณ์หรือจันทบุรีที่ตำนานบอกไว้ว่าเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงของน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยกุ้งผ่าหลังมันเยิ้มๆราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดดั้งเดิมแบบที่เคยทำมาราดกันแบบท่วมๆกินกับข้าวสวยร้อนๆแต่ว่ามันเป็นแค่ความฝันนะครับเพราะหลังที่คุณโจพรีเซนต์อาหารที่จะนำมาเสนอแล้วเขาก็เดินจากไปคืออาหารมันยังไม่มาอาจารย์ก็พูดขึ้นว่าเราเสียเวลากันมามากแล้วนะเดี๋ยวมันจะไม่ทันการแล้วอาจารย์ก็สั่งให้เราเอาขันน้ำมนต์ขึ้นมาวางกลางโต๊ะกินข้าวกันเลยจากนั้นก็เริ่มทำพิธีปลูกเสกน้ำมนต์ตรงนั้นกันเลยจากนั้นก็สั่งให้พวกเราเอาไปพรมให้ทั่วทุกชั้นโดยให้พี่รองจัดการชั้นล็อบบี้และชั้น1ส่วนพี่ใหญ่ให้จัดการชั้น2กับชั้น3ส่วนผมก็รับเหมาชั้น4และชั้น5และพิมพ์ก็มาบอกผมว่ามันมีชั้นดาดฟ้าด้วยนะผมก็เลยต้องขึ้นไปกับพี่นัทคือให้พี่นัทเขาช่วยเอาน้ำมนต์ไปเติมนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาขึ้นลงอายกับน้องแอนก็ไปกับพี่รองคุณโจกับพิมพ์ก็ไปกับพี่ใหญ่คือผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตั้งแต่ตอนที่เข้ามาที่เนี่ยผมยังไม่เห็นภาพอะไรเลยแม้แต่ภาพเดียวแต่พอในจังหวะที่ผมกับพี่นัทกำลังที่จะออกจากลิฟต์ชั้น4ผมก็ตกอยู่ในภวังค์การเห็นภาพทันทีแต่ว่าในการเห็นภาพครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนกับการเห็นภาพในทุกๆครั้งที่ผ่านมาคือมันไม่ใช่ภาพของผีหรือว่าเป็นภาพของศพสภาพที่ไม่น่าดูนะครับที่มันเยอะแยะโยเยะเต็มไปหมดแต่มันกลับเห็นภาพของที่เรียกว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับควันกลมๆโดยที่ตรงกลางวงกลมนั้นมันเป็นรูปของหน้าคนที่ไม่ซ้ำกันเลยมีทั้งชายมีทั้งหญิงเด็กผู้ชายคนแก่อะไรอย่างเงี้ยคละเคล้ากันไปหมดแล้วมันก็ลอยอยู่ในทุกที่และก็ทุกภาพคือมันแน่นไปหมดจนผมคิดว่าเขามาสร้างโรงแรมบนป่าช้าเก่าหรือเปล่าเนี่ยเหมือนกับที่อาจารย์บอกไว้เพราะมันเยอะยังบอกไม่ถูกจริงๆผมกับพี่นัทก็ได้จัดการตามที่อาจารย์สั่งทุกอย่างเรียบร้อยและผมกับพี่นัทก็ลงมาเป็นทีมสุดท้ายคือมันสักมันบ่าย2นิดแล้วล่ะคือหิวข้าวว่างั้นเถอะแต่พอผมกลับมาหาอาจารย์ยิ่งตกใจมากกว่าคือเอาอย่างละเอียดเลยนะคือโต๊ะที่นั่งอยู่มีอาจารย์นั่งอยู่คนเดียวแล้วสภาพปลาช่อนมันเหลือแต่ก้างคือก้างจริงๆก้างล้วนๆทั้ง2ตัวเลยแล้วจานชูชีปลาเนื้ออ่อนมันเหลือแต่น้ำพริกชูชีที่ราดมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ที่หนักสุดคือซากของกุ้งเผาที่มันกองอยู่แบบเยอะมากๆขนาดตัวไม่ใช่เล็กๆเลยนะคือมันกองเป็นภูเขาอย่างกับว่ามากินบุฟเฟ่กุ้งแม่น้ำกันเลยคือทุกคนที่นั่งอยู่โต๊ะอื่นๆเขาต่างมองหน้าผมแล้วก็อมยิ้มกันไม่รู้ทำไมและอาจารย์ก็พูดว่าอิ่มจังแน่นท้องแล้วออกไปเดินสำรวจดูรอบๆดีกว่ายังไม่รู้เลยว่าสาเหตุที่ทำให้ผีมันเยอะแยะที่เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรไปด้วยกันไหมซึ่งผมก็ต้องตามอาจารย์ไปตอนที่เดินออกไปผมตีคู่กับอาจารย์นะแล้วก็ถามอาจารย์ว่าสาบานนะว่าไม่ได้แกล้งให้ผมไปทำงานจะได้ไม่มีใครแย่งกินสาบานมันบาปท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครแล้วจะใจร้ายแกล้งกันได้ลงคอผมได้แต่คิดในใจเป็นห่วงความคิดมันปุดขึ้นมาจากหัวผมเลยว่าก็อาจารย์นั่นแหละกินอย่างกับบุฟเฟ่กินอย่างจะห่อกลับบ้านไปด้วยกินเข้าไปได้ไม่ไว้หน้าลูกศิษย์ลูกหาที่พามาเลยเห็นอาจารย์กินได้อร่อยผมก็ดีใจแต่ถ้าอาจารย์กินหมดเนี่ยผมขอยืนไว้อะไรก็แล้วกันจากนั้นผมกับพี่นัทก็เดินตามอาจารย์ไปซึ่งตอนแรกอาจารย์เดินตรงเข้าไปยืนในศาลาที่ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในจุดเกิดเหตุลมเย็นๆพัดผ่านวิวริมแม่น้ำมันสวยมากๆและอาจารย์ก็ยืนจ้องอะไรบางอย่างที่อยู่ทางด้านขวามือที่สุดปลายของอีกฝั่งหนึ่งแบบตั้งใจเอามากๆแล้วก็เดินไปตามริมขอบเขื่อนที่โรงแรมทำไว้จนไปถึงศาลาอีกอันหนึ่งที่อยู่สุดทางด้านซ้ายของโรงแรมมันสุดอาณาเขตแล้วอาจารย์ยืนดูอยู่สักครู่หนึ่งแล้วก็พูดขึ้นมาว่านั่นยังไงฉันรู้แล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นงงสิครับท่านผมก็มองตามไปตรงที่อาจารย์มองมันก็เห็นเลยว่ามันไม่มีอะไรเลยที่ตรงนั้นและมันกลายเป็นจุดรวบรวมผีได้ยังไงแต่ว่าตอนที่เดินกลับมาอาจารย์บอกอยู่2เรื่องที่ให้พี่นัทเป็นคนจัดการอย่างแรกคือขุดหลุมลึกแ
แค่เขาไว้สักหลุมหนึ่งกับอีกอย่างหนึ่งคือให้พี่นัทออกไปซื้ออะไรบางอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันสำคัญมากๆจากนั้นผมก็พาอาจารย์เข้ามานั่งที่เก้าอี้ในสวนที่ติดกับสระน้ำคือนั่งได้ไม่นานก็มีพนักงานเอาของโปรดมาเสิร์ฟให้เป็นชุดน้ำชาแบบฝรั่งมาพร้อมกับขนมเปี๊ยะที่มันขึ้นชื่อของจังหวัดนี้โดยเฉพาะที่อำเภอนี้ด้วยแล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นต้นกำเนิดดั้งเดิมกันเลยทีนี้ก็เปรมสิครับเริ่มที่ขนมเปี๊ยะ4ฤดูขนมเปี๊ยะสูตรดั้งเดิมไส้ถั่วไข่เค็มและที่เด็ดก็คือขนมเปี๊ยะสตรอเบอรี่ไส้ครีมกับขนมเปี๊ยะไส้ช็อกโกแลตก็มีก่อนที่อาจารย์จะเปรมปรีดากับของว่างยามบ่ายคุณโจก็เดินเข้ามาคือว่าจะมาพรีเซนต์อาหารเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าอาจารย์เรียกให้นั่งคุยก่อนและอาจารย์ก็บอกถึงเรื่องที่มันไม่น่าเชื่อหรือว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยคืออาจารย์ถามคุณโจว่าที่ดินตรงเนี้ยเมื่อก่อนไม่มีผีเลยใช่ไหมแล้วที่ดินตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นแค่สวนผลไม้ธรรมดาใช่ไหมและคุณก็ได้รับช่วงต่อมาจากทางฝั่งของคุณพ่อคุณใช่หรือเปล่าคือคุณโจได้แต่มองตาค้างทำหน้างงๆพร้อมๆกับพยักหน้ารับคำที่อาจารย์พูดเท่านั้นเพราะว่ามันใช่ทุกอย่างไงและที่เนี่ยที่มันมีผีตอนที่คุณสร้างโรงแรมใช่ไหมแล้วผีกับโรงแรมมันเกี่ยวอะไรกันที่มันเกี่ยวกันก็เพราะว่าคุณถมที่นี้ด้วยดินแล้วก็ทรายจากแม่น้ำเพราะสิ่งที่คุณเอามาถมที่มันก็คือเท่ากระดูกแล้วก็อัฐิที่เขาเอามาลอยอังคารที่มันลอยตามน้ำมาแล้วมันก็มาสะสมทับถมกันที่นี่คุณโจถึงกับตกใจร้องเฮ้ยขึ้นมาเสียงลั่นเลยแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกซะด้วยคือตอนที่มาปรับสภาพพื้นที่เอาตอนก่อสร้างนั่นแหละคือเขาเห็นเรือขุดสันดอนลอยอยู่กลางแม่น้ำแล้วมันก็มีเรือเล็กเข้ามาขนถ่ายดินโคลนบนทรายกำลังขนถ่ายกันอยู่เลยคุณโจก็เลยคิดว่าเอาดินปนทรายพวกนั้นมาถมที่คงจะดีแต่มันกลายเป็นว่าเขาเอาดินทรายที่มีเท่ากระดูกของคนที่เขาเอามาลอยไว้ตั้งแต่สมัยไหนแล้วก็ไม่รู้มาถมที่และที่สำคัญคือทางต้นน้ำก่อนมาถึงหน้าโรงแรมมันจะมีโค้งหนึ่งมีวัดที่เก่าแก่อยู่ริมน้ำ3-4 วัดเลยมาพ้นโค้งนั่นมันจะเป็นทาง3 แพร่งที่เขามักจะเอาอัฐิมาลอยอังคารแถวนั้นอันเนี้ยใช่เลยมันคือที่มาของเหล่าผีสัมภเวสีเร่ร่อนที่มาอยู่ที่เนี่ยเต็มไปหมดแล้วเราไปทำยังไงดีกันล่ะครับแล้วพวกสาวๆพอได้ยินว่ามันเป็นเท่ากระดูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอัฐิอย่างเงี้ยก็เข้ามาคุยสมทบกันแบบวุ่นวายไปจากนั้นก็ต่างแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ที่อาจารย์สั่งคือพี่ใหญ่ให้จัดการเรื่องหลุมที่ขุดพี่รองให้ตั้งโต๊ะพิธีจัดบายสีเครื่องเส้นที่เตรียมมาโดยมีผู้ช่วยพวกนั้นก็คือสาวๆนั่นแหละที่ติดตามมาด้วยนั่นแหละแล้วก็ผมมีหน้าที่จัดการอุปกรณ์ประจำกายของอาจารย์เลิกทำพิธี6:30แล้วหลังจากที่ทุกอย่างพร้อมอาจารย์พี่ใหญ่พี่รองแล้วผมก็เริ่มไล่พระเวทบทไหว้ครูอัญเชิญเทพแค่เท่านั้นแหละหมาหอนกันเกลียวเลยคือก่อนเริ่มพิธีอาจารย์ได้บอกกับทุกคนแล้วว่าถ้าเห็นอะไรผิดปกติเอาชัดๆจริงๆเลยคือถ้าเห็นผีมาในบริเวณเนี้ยห้ามร้องห้ามทักถ้าใครทนเห็นผีไม่ได้เพราะความกลัวก็ให้เอามือปิดตาหรือว่าหลับตาไว้ก็ได้แนะแต่ละอย่างมันช่างน่าหมดความเชื่อถือจริงๆคืออาจารย์ลืมบอกไปว่าอย่างหนึ่งคือถ้าเห็นอะไรห้ามรบกวนผมด้วยในขณะที่ผมไล่พระเวทหรือไม่ก็ตามเพราะว่าพอเริ่มไล่พระเวทยังไม่ถึงเท่าไหร่เลยพี่นัทที่ยืนอยู่หลังผมก็สะกิดผมแล้วคือคงอยากแบ่งปันในสิ่งที่เขาเห็นด้วยนะสะกิดไปสะกิดมาผมลืมตาเพราะความรำคาญบอกตรงๆผมก็ได้เห็นเลยว่ามันมีเหล่าเปรตสัมภเวสีจำนวนหนึ่งกำลังแย่งของกันกินคือแย่งเครื่องเส้นอยู่ที่กระทงตีนผีที่วางอยู่ที่พื้นติดกับเสาของโต๊ะเครื่องเส้นบูชาเทพคือที่วางไว้เนี่ยก็ให้พวกเขาได้กินกันนั่นแหละเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ไปแตะต้องเครื่องเส้นสภาพที่เห็นมันเป็นแบบว่ามีทั้งชายหญิงในสภาพที่ผอมโซจนเห็นกระดูกที่ผิวกายมันเป็นสีดำสนิทต่างเข้ามาลุมแย่งกินเครื่องเส้นแบบผิวกระหายพอดีกับว่าอาจารย์ลายพระเวทชุดแรกจบแล้วอยู่ๆอาจารย์ก็ถอดประคำแล้วก็วางมีดหมอลงที่โต๊ะเครื่องเส้นแล้วก็พูดเอาจากจุดตรงนั้นไปเลยมันสร้างความสงสัยให้กับผู้คนโดยรอบ
พี่ใหญ่และพี่รองคือพี่ทั้งสองมองอาจารย์เป็นตาเดียวกันเลยคือทำอะไรไม่ถูกผมทนความสงสัยไม่ได้ว่าลุงแกจะไปไหนลืมของหรือเปล่ามันก็ไม่น่าใช่นะผมก็เลยเสียสละวิ่งตามไปพอวิ่งไปทันอาจารย์หันควับมาบอกผมว่าฉันจะไปส้วมไม่ต้องตามแป๊บเดี๋ยวมาแล้วอาจารย์ก็หายเข้าไปในห้องอาหารตรงนั้นน่ะแล้วก็เข้าห้องน้ำไปเลยแต่พอผมเดินกลับมาลืมบอกไปว่าเราตั้งโต๊ะทำพิธีกันนะมันอยู่บริเวณด้านหน้าที่ติดกับแม่น้ำนั่นแหละแต่พอผมกลับมาประจำจุดเดิมภาพที่มันเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันทำให้แบบช็อกไปเลยไอ้เราก็ตกใจทีเนี้ยก็ว้าวุ่นกันเลยคือมันมีศพจำนวนมากคือมากันเป็นแบบกองทัพเป็น10กันเลยมีทุกเพศทุกวัยผมว่ามันน่าจะเกือบทุกสาเหตุการตายกันเลยนะและยังมีที่แบบว่าตายไปแล้วนานมากๆก็มาด้วยคือนุ่งโจงห่มสบายหรือเหน็บชายพกมาทั้งชุดนางลำก็มีแล้วความว้าวุ่นก็เกิดขึ้นทันทีพี่ใหญ่ตกใจเพราะทุกคนที่อยู่ในโรงแรมต่างก็ไปกองรวมอยู่ในบริเวณโต๊ะทำพิธีกรรมนั่นแหละพี่ใหญ่กับพี่รองก็เลยเอาผงกำยานที่วางอยู่บนโต๊ะมาโรยที่พื้นคือเป็นการกั้นอาณาเขตว่าอย่าเข้ามาใกล้กว่านี้นะซึ่งตอนที่ผมเข้าไปช่วยศิษย์พี่ทั้งสองลายพระเวทกำกับผงกำยานแล้วก็รีบเอาไปโรยตรงนั้นผมเห็นเหล่าผีคือผมเห็นชัดๆเลยว่าถ้าเรามองข้ามสภาพเน่าเละการไหลเยิ้มของน้ำหนองน้ำเหลืองคือสภาพของศพที่มันฉีดอะฟอร์มาลีนมันแล้วเราจะเห็นได้เลยว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจมาทำร้ายหรือมาด้วยความโกรธแค้นอะไรเลยคือผมเลยจะบอกว่ามันเหมือนกับว่าเขามาขอความช่วยเหลือหรือแค่มาขอส่วนบุญส่วนกุศลเท่านั้นเองและซากศพเหล่านั้นอยู่ๆก็หยุดเดินเข้ามาแล้วก็ยืนนิ่งๆเป็นหุ่นขี้ผึ้งอยู่ตรงนั้นคือตอนทุกคนบอกแล้วว่ากลัวสุดขีดแล้วไอ้คันจะหนีก็ไม่กล้ากลับไปคนเดียวเกรงว่าอาจจะไปเจอในระหว่างทางกลับบ้านก็เป็นได้ทำได้แค่เพียงยืนเกาะกลุ่มกันเอาไว้แบบว่าเราจะไม่พลากจากกันแต่สิ่งที่สำคัญคืออาจารย์ยังไม่มามันก็เลยเป็นภาพเหมือนกับนักเลงจะยกพวกตีกันคือ2กลุ่ม2ฝั่งยืนประจันหน้ากันแต่ไม่มีใครกล้าเปิดก่อนแล้วก็ยืนประจันหน้ากันอยู่อย่างนั้นยืนไปยืนมาแป๊บเดียวแต่มันผ่านไปครึ่งชั่วโมงกว่าเลยนะอาจารย์ก็ยังไม่มาอันนี้แหละที่มันน่าเป็นห่วงพี่นัทก็เลยบอกกับผมว่าให้ผมไปตามอาจารย์กับเขาหน่อยผมก็เลยเห็นดีด้วยก็เลยรีบเข้าไปดูอาจารย์ที่ห้องน้ำแต่ปรากฏว่าอาจารย์ไม่อยู่ในห้องน้ำแล้วอยู่ๆพี่นัทก็ตะโกนเรียกผมเสียงลั่นเลยแล้วก็บอกผมว่าเจออาจารย์แล้วผมรีบวิ่งออกมาดูแวบแรกที่ผมคิดนะคือขออย่าให้เป็นอะไรเลยคือไม่ใช่พ่อก็เหมือนพ่อผมไม่อยากให้อาจารย์เป็นอะไรเลยแต่ภาพที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าคืออาจารย์นั่งอยู่ที่โซฟาที่หน้าล็อบบี้นั่งแค่คนเดียวและก็ไม่ได้นั่งหลับแต่นั่งเพราะเหนื่อยเดินหาทางกลับคือหาทางกลับออกไปที่ทางสวนที่อยู่ติดแม่น้ำไม่เจอเอาง่ายๆก็คือว่าหลงทางอาจารย์เขาเดินออกจากโรงแรมผิดฝั่งคือเดินออกไปตรงลานจอดที่มันเป็นด้านหลังที่เขาให้รถวิ่งเข้ามาและเก่งด้วยนะไม่ให้นั่งเฝ้าคือคิดอยู่แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้หลังจากที่กินน้ำเข้าไปผมกับพี่นัทก็พาอาจารย์มาถูกที่ถูกทางสักทีแล้วอาจารย์ก็ทำพิธีต่อด้วยการบอกให้พี่นัทเอาของที่อาจารย์ให้ไปซื้อมาแกะถุงออกแล้วก็เอาไปเทใส่ในหลุมที่มันอยู่ข้างๆโต๊ะที่ทำพิธีกรรมนั่นแหละแล้วผมก็ได้เห็นว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรมันมาในถุงขนาดใหญ่คือใหญ่มากแล้วมันคือตุ๊กตุ่นยางที่ในสมัยเมื่อก่อนเนี่ยผมเอาไว้เล่นทอยเส้นแล้วถ้าคุณอยากให้ตุ๊กตุ่นตัวนั้นของคุณทอยดีไม่มีพลาดก็ต้องเอาตะกั่วมาพันไว้พันทั้งที่แขนและที่ขามันจะเพิ่มน้ำหนักให้แม่นยำลงสนามไหนไม่เคยพลาดนี่มันอะไรกันเนี่ยหลังจากที่เทตุ๊กตุ่นพวกนั้นลงไปในหลุมแล้วอาจารย์ก็เริ่มไล่พระเวทอีกบทซึ่งใช้ในการปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ตกทุกข์ลำบากไร้ทิศทางวนเวียนอยู่ในภพภูมิที่ไม่สามารถจะหลุดพ้นได้อันนี้เป็นภาพที่ผมตกใจไม่ได้เห็นคือบรรดาผีเหล่านั้นที่ยืนอยู่ตรงหน้าต่างก็นั่งยองๆแล้วก็ยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัวก่อนที่ร่างจะค่อยๆเลือนลางหายไปพร้อมๆกันทั้งหมดเลยแล้วอาจารย์ก็ไล่พระเวทอีกครั้งก่อนที่จะเอาผงคำยานโปรยลงไปในหลุมแล้วอยู่ๆไฟมันก็ลุกพึบขึ้นเลยมันลุกโหมขึ้นมาเลยพร้อมๆกับฝนที่มันค่อยๆโปรยเม็ดลงมาแต่ที่มันแปลกก็คือว่าฝนมันค่อยๆลงหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าไฟในหลุมมันไม่ดับสิแต่ว่าอาจารย์ก็ยังคงยืนท่องพระเวทอยู่ตรงนั้น
แม้ว่าฝนมันจะตกหนักลงมาเรื่อยๆแต่ว่ามันหนักแค่คู่เดียวนะครับพอฝนหยุดตกอาจารย์ก็บอกให้ผมเอาดินกลบความรู้สึกโล่งมันก็กลับมาหาผมในวินาทีที่ผมจัดการกลบดินอย่างเรียบร้อยในวันรุ่งขึ้นทีมงานบริษัทผมเข้ามาทำงานคือทำงานได้อย่างสะดวกไม่มีใครเห็นผีหรือว่ามีผีมารบกวนเลยงานผ่านไปได้ด้วยดีมีแต่คนชมว่าบริษัทเราจัดงานได้สุดยอดแต่จริงๆแล้วหลักๆเลยนะสิ่งที่ผมกลัวแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นก็คือว่าแขกที่มาพักไม่มีใครโดนผีหลอกแม้แต่คนเดียวและก็ไม่มีใครเห็นผีที่โรงแรมนั้นอีกเลยOrca Story Season 2 EP 102 ลอยอังคารหลังจากนั้นมันผ่านไปอีกสัก2 เดือนกว่าผมได้ยินข่าวจากพิมพ์ว่ากิจการโรงแรมโจมันไปได้ด้วยดีคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงโลซีซั่นนะครับก็ยังมีคนจองเต็มทุกห้องไปอีก 3-4 เดือนกันเลยคุณโจเขาก็เลยอยากที่จะเลี้ยงขอบคุณอาจารย์และให้ผมช่วยนัดให้ด้วยแล้วในวันนี้นี่แหละที่ผมนัดอาจารย์ได้แล้วคุณโจก็บอกให้ผมกับศิษย์พี่ทั้งสองไปด้วยนะซึ่งตอนที่ผมกำลังเดินทางไปหาอาจารย์ที่บ้านอาจารย์โทรมาบอกผมว่าให้ผมแวะซื้อของให้หน่อยใบชาจีนที่เยาวราชร้านประจำอาจารย์โทรสั่งไว้แล้วไปรับได้เลยจริงๆนะครับแต่ว่าช่วงเวลานั้นรถมันติดมากๆคือผมมาช้ากว่าที่นัดเอาไว้นิดหน่อยสัก10 หรือ 15 นาทีเองแต่พอมาถึงผมก็ต้องหน้าเวอร์อีกครั้งเพราะว่าอาจารย์ไปกับคุณโจแล้วเจอแต่แม่บอกว่าเพิ่งไปได้สักพักส่วนใหญ่กับร้องเขาติดงานตั้งศาลเห็นคุณคนนั้นเขาบอกว่าจะพาไปกินโอมากาเสะกันนี่เชฟมาจากญี่ปุ่นเลยนะแม่ก็ไม่รู้ว่าไอเซะนะมันคืออะไรแม่ก็เลยไม่ไปสาบานนะว่าไม่ได้แก้ให้ผมไปเอาของเพื่อที่ว่าจะได้ไปกินคนเดียวOrca Storyสำหรับวันนี้สวัสดีครับ